วันนี้เราจะมาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายในขวดพลาสติกกันค่ะเราจะใช้ขวดน้ำพลาสติกขนาด600 ml หรือถ้าทุกคนจะใช้ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องน้ำหนักด้วยค่ะนำท่อ PVC ที่เราไม่ใช้แล้วมาเจาะรูแบบนี้ค่ะเจาะให้ถี่ๆกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับขวดเราจะตัดเอาที่ก้นออกแล้วเราก็จะเอาหัวแรงเจาะรูลงไปเพื่อที่จะเสียบกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนำดินที่เรามีอาจจะเป็นดินถุงหรือดินที่เราหมักจากใบไม้ก็ได้นะคะนำตะกร้าขนมจีนนำมาร่อนเอาเศษวัสดุที่หยาบๆออกไปค่ะนำดินที่เราร่อนแล้วใส่รองลงไปที่ก้นขวดเล็กน้อยนำท่อ PVC ที่เราเจาะแล้วใส่ลงไปในกลางและนำดินที่เราร่อนใส่ลงไปรอบๆนะคะใส่ให้แน่นค่ะอันนี้คือเหตุผลของการร่อนนะคะถ้าเขามีชิ้นใหญ่ๆเขาจะลงไปไม่แน่นลงไปได้ยากค่ะนำกระดาษจุ่มน้ำมาปิดที่ท่อ PVC เพื่อไม่ให้ดินหล่นลงไปนะคะนำขวดพลาสติกอีกใบมาตัดเพื่อที่เราจะวางเดี๋ยวเราจะมาปักกิ่งคุณนายตื่นสายกันค่ะหาเชือกที่แข็งแรงมามัดทั้งสองข้างเลยนะคะเพื่อที่จะแขวนค่ะเป็นเชือกไนล่อนได้ก็ดีนะคะเพราะว่าขวดของเราจะอยู่ยาวนานเป็นปีเลยค่ะมัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาขวดมาจุ่มลงไปในถังแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะให้น้ำซึมเข้าไปทั่วถึงชุ่มชื้นเวลาเราปักกิ่งคุณนายตื่นสายกิ่งเขาจะได้ไม่ช้ำเขาจะได้ติดดีและไม่เน่าค่ะเลือกเก็บกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายที่ไม่อ่อนมากและไม่แก่มากค่ะถ้าอ่อนมากเขาจะเน่าถ้าแก่มากเขาจะงอกช้าค่ะแช่ในน้ำส้มสายชูก่อนนะคะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำเปล่าสักเล็กน้อยประมาณ1 ช้อนชาแช่กิ่งคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ไว้สัก 10-20 นาทีค่ะปกติถ้าเราเก็บกิ่งคุณนายตื่นสายมากิ่งเขาจะเหี่ยวนะคะแต่พอเราแช่ในน้ำส้มสายชูแล้วกิ่งเขาจะตั้งเด้งแบบนี้เลยนะคะแถมยังทำให้เขาติดง่ายแตกกิ่งไวด้วยค่ะเราจะใช้คุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้ผสมกันปักในขวดเดียวกันเลยก็ได้นะคะปักเสร็จแล้วเราก็แขวนไว้ในร่มสัก 1-2 วันเสร็จแล้วเราก็ตัดเอาดอกและปลายกิ่งออกเพื่อให้เขาแตกใหม่นะคะ2 วันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะคะผ่านไป2 วันเราก็จะเอาเข้าไปไว้ในแดดค่ะช่วงนี้รดน้ำ1-2 ครั้งต่อวันยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะอายุได้ 7-10 วันเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยเลยนะคะอาจจะใส่ปุ๋ยละลายน้ำเยอะๆนิดนึงให้เบาบางนะคะเพราะว่าต้นเขายังอ่อนอาจจะเป็นปุ๋ยน้ำหมักซาวข้าวน้ำหมักรกหมูน้ำหมักจุลินทรีย์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนครึ่งเขาก็จะเริ่มมีดอกได้เต็มที่นะคะจะได้แบบนี้เลยนะคะเราดูแลให้น้ำและเอาเข้าไว้ในแดดเขาก็จะมีดอกและมีกิ่งที่อวบใหญ่พอเขาเริ่มโทรมเราก็จะตัดกิ่งใหม่แล้วก็เริ่มบำรุงใหม่เลยค่ะเขาก็จะอยู่กับเราตลอดไปเลยนะคะขอบคุณที่ชมกันมาจนจบคลิปค่ะคุณนายไอเดียหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ชอบดอกไม้ชอบใส่ไอเดียลงไปในขวดพลาสติกค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย